ดูแล้วครับเต็มคำเลยครับแต้มนี้นี่นะครับผลงานกบยางแม็กไซส์ก็พอได้ครับไซส์สวยเลยเป็นช่องเล็กๆนะครับหมายข้างทางร่องน้ำเล็กๆอย่างนี้ลองตีดูครับถ้ามีตัวโดนแน่นอนครับฝากไปด้วยครับผลงานกบยางแม็กยอดครับขอบคุณครับ